100 ฟุตบาทมา 1,200 เมตรหรือ 1.2 กิโลเมตรเราพยายามถึงที่สุดแล้วนะครับหลงไปเป็นกิโลนี่ทางเขาอยู่นี่จะมีพระพุทธรูปตลอดเส้นนะครับถ้าเกิดเดินมาถูก100 ฟุตบาทมา 1,200 เมตรหรือ 1.2 กิโลเมตรรายกลับมาเท่าไหร่ประมาณ2 โลครึ่งเหลือซับแซกด้วยไม่ทางมันจะขึ้นเนินหรอวะขึ้นเขาไหมไม่เหลือว่ะคิดว่าเดินไปดูไปเดินขึ้นอีกแล้วเดินขึ้นอีกแล้วคือมันเหมือนจะไม่มีเส้นทางนะครับเดินขึ้นมาไม่รู้ยังไงเอาไงทางค่อนข้างลำบากนะครับไปมันไม่น่าใช่นะครับกลับดีกว่าพยายามแล้วมันไม่ใช่หรอกดูเส้นทางยังไงก็ไม่ใช่ว่ะกลับไปจุดเริ่มต้นก่อนไปดูร่องรอยก่อนก็น่าจะไม่มีทางไปนะครับไม่มีป้ายบอกอะเนาะกลับดีกว่าไม่เป็นไรพยายามแล้วเราพยายามถึงที่สุดแล้วนะครับมุฟดีกว่าเราไปหาของอะไรกินดีกว่าหมดครับหมดสภาวะขาดน้ำเพราะว่าเราเดินหลงเมื่อกี้นี้นู่นนะคนนู้นนะครับเดินผ่านยอดหลงไปเป็นกิโลนี่ทางเขาอยู่นี่แค่เก็บพิษครับคนนั้นเจอยังเส้นทางไปต่อแล้วจริงๆไปตอนนี้ก็กลับสู่เส้นทางแล้วนะครับจากที่เมื่อกี้นี้หลงตอนนี้เราขาดน้ำใช่ไหมจิตใจเราตอนนี้คือเราท้อมากแต่เขาก็ดูแลศรัทธาของเขาทำแล้วไปดูจุดหมายหน่อยพี่ไปนู่นละเจอพุทธรูปนะครับสาธุข้างบนก็จะมีพระพุทธรูปน่าจะใกล้แล้วแหละเริ่มเป็นก้อนใหญ่แล้วไงเริ่มจะใกล้แล้วใกล้แล้วได้ยินเสียงแอปกลัวไม้ร่วงจะมีพระพุทธรูปตลอดเส้นนะครับถ้าเกิดเดินมาถูกตอนนี้ก็เดินมาถึงยอดแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเพราะว่าไม่ได้มีสัญลักษณ์อะไรแบบยังเหลือประมาณ300 เมตรไม่ใช่กระเป๋ามันนี่ถือไม่พี่ด้วยนะวิทย์เอาคุณสะพายเป้เราเจอนักเดินทางเหมือนกันครับไกลไหมครับไกลไหมครับครึ่งเลยใช่ไหมครับโอ้คุณจะครึ่งเดียวตอนนี้เราก็เจอเดี๋ยวถึงตรงนี้เราไม่เหนื่อยแล้วลงอย่างเดียวไปเถอะอันนี้ฟันไว้ตั้งแต่งวดที่แล้วมาถึงทาง2 แพร่งกันแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับผมทางจะมีทางไปเถอะไปสุดแหละจะไปไหนที่อื่นไม่ได้แล้วไปถึงทาง2 แพร่งแล้วก็เลี้ยวซ้ายมันไม่มีแท่งไม่มีอะไรก็ไปเลยผมพี่บอกเพิ่งจะได้ครึ่งเดียวนะครับมีทางเล็กๆก่อนจะถึงเนี่ยป่าทึบอยู่ตรงกลางแล้วครับหลวงพี่มาจากที่ไหนครับเนี่ยป้าจันตรงไหนนะอ๋อครับกระบินอ๋อครับผมครับนมัสการนะครับครับผมเพิ่งแค่ครึ่งทางนะครับตอนนี้เราก็ยังไปต่อไปแล้วจบแล้วถือว่าตรงนี้คือผมได้ยินเสียงน้ำนะ
ถ้าเราเจอโอเอซิสเราจะกินไหมน้ำฮะโอเค หลังจากเดินมาเกือบ1 กิโลเมตรก็จะเจอแบบลานหินร้อนๆเหมือนเดิมแต่อากาศดีครับออกซิเจนเยอะมากเป็นป่าหินนะครับ เราไม่เจอแหล่งน้ำเลยพี่วิทย์เจอไหม ไม่มีหรอก หิวน้ำไหมครับ หิวมาก แล้วก็เจอร่องหินเนาะใช่ไหมนี่โอ้หลังจากมาถึงทาง2 แพร่งที่หลวงพี่บอก เราก็มาเจอร่องหิน ต้องฟิต ต้อง นะ ใช้ทักษะฮึบโอ้โหเป็นไรลองลึกโอ้ยเสียวไม่ใช่แล้วหลวงพี่ นี่ทางนี้ป่ะ ไม่ได้แล้วว่ะ ไม่รู้อะหลังจากเราเดินมาเจอลานหินใหญ่ๆนะครับ เราก็เดินลงมาเลยวัดดวง ซึ่งก็จะเจอเป็นทางไปเรื่อยๆโอเค ตอนนี้ก็เรามาเจอที่ป่านะครับ เราเจอพริกป่าตามทาง มันจะเผ็ดหูดับอ่ะ พริกขี้นกป่ะพริกขี้นก พี่คือนกป่านกต้องขี้นั่นเดี๋ยวขึ้น นี่เราเซฟตังค์ไปเยอะนะ 10 บาท 10 บาท ใส่ตรงนี้ข้างเปียงเดินทางมาครับ เจอสิ่งมีชีวิตตัวเดียวครับแมลงเต่าเขาไปต่อนะครับ ตอนนี้เราเดินมาเกือบจะ1 กิโลแล้วทางก็ป่าอย่างเดียวไม่มีอะไรเลย ความรู้สึกแปลกๆอะไรเหรอ ไปทางไหนก็เจอแต่พริกซ้ายขวาหน้าหลังเป็นป่าพริกเลยอะ เราเก็บพริกจนแบบจะเต็มเป็น นั่นก็พริก เนี่ยเราได้ ต้นพริก ใช่ถ้าสมมุติว่าเราเดินไปเจอร้านส้มตำทำไงวะ นี่ก็พริก คุณจะกล้าสั่งไหม นี่ก็พริกแห้งแล้วด้วย ถ้าเจอร้านส้มตำข้างหน้า ไม่สั่งอ่ะมันเป็นสิ่งลี้ลับแน่นอนเลย คน พริกเป็นเลยนี่คือพริก ใส่กระเป๋าไว้ดูดิเราเก็บไปเก็บมาจะกิโลนึงอะ จะไปตากแม่ได้นะมีเต็มกระเป๋าแล้วพอแล้วเว้ย ลูกโดดเราเฮ้ยโอ้โหแสดงว่าพริกชอบแบบอยู่ตามหิน อากาศดีไหม อากาศดีเริ่มแก่ย่าติดแล้วเนี่ยสมองตรวจสัญญาณเริ่มแก่ย่าติดแล้ว นี่เจอพริกอีกละนี่ต้นพริกโอ้ยเมื่อกี้หนามเกาะครับเลือกตัด เราน่าจะเดินทางใกล้ จะถึงแล้ว อีกเยอะไหมพี่กุ๊กโอเคหน้าแค่ใกล้ครับยังเหลืออีกบาน เกิดการบาดเจ็บนะครับในระหว่างการถ่ายทำต้องหาใบไม้มาพันแผลเลือดเอาละ เสียบ แผลปะเฮ้ยไกลหัวใจแค่เนี้ย ไป นะ โอ้ถึงยังพิวิทย์ แล้ว ตรงไหนครับ อยู่ตรงนี้มาลองเดินไปดู นี่นะครับสำนักสงฆ์รอยพระพุทธบาทตำบลคลองหาดอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วถ้ำเพชรโพธิ์ไกลมาก เหนื่อยมาก very good ดีครับ เลยศาลามานิดนึง ก็จะเจอป่าแล้วก็ป่าแล้วก็หิน แล้วก็จะเจอลานนะครับ ลานหินกว้างๆ มีแอ่งน้ำนิดนึงว้าว เรายังไม่เจอรอยรถป่าครับโหเป็นคุณนี่เขาเรียกว่าหินอะไรวะฮะ
เหมือนหินทรายแข็งอ๋อนี่ฮะเจอแล้วครับรอยพระพุทธบาทกลับไปไหมไปกลับบ้านเลยไหมไหว้พระหน่อยนะโอ้โหสวยงามเป็นจุดที่สวยงามมากแสงดีเป็นป่าแปลกๆสวยๆนะก่อนจะเดินมาถึงยังเหนื่อยเลยเหนื่อยไหมไปเราไปต่อหยุดไม่ไหวต้องไปต่อไปหาอ่างเก็บน้ำย่างเนื้ออร่อยชิวอิ่ม น้ำจิ้มสถานโลกา แล้วเราโชว์สเต็ปน้ำจิ้มสตาร์ทโลกาบรรยากาศเราลูกทุ่งมากเลยฮะด้านหลังนี้ก็น่าจะเป็นเขาที่เราขึ้นมาเช้านี้ ไม่น่าประกอบอาหารในพื้นที่ดูดิเรื่องหลอนประจำสัปดาห์นะครับอันนี้พี่ที่เขามากับเราเนาะเขาจะเล่าให้ฟังว่าเขาไปประสบอะไรมั่งมีแผนว่าจะไปเกิดกระทึงกันอยู่นะ แต่มันมีเรื่องหลอนอยู่เล่าให้ฟังคือตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเมนกลางน้ำมีลุงคนนึงเขาเล่าให้ฟังบอกไอ้หนุ่มมึงมาถ่ายรูปกลางคืนมึงไม่กลัวเหรอลุงหาปลามาเนี่ยที่ลุงไม่ข้ามไปฝั่งนู้นเพราะว่าไอ้เมนเนี่ยมันมีคนอยู่มันจะมีคนอยู่ได้ไงน้ำทั้งหมดคนแถวนั้นเขาก็กลัวกันก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้เป็นใครๆก็หลอนน่ะ